ไม่มีใบเลยกระตาครั้งแรกเลยเนี่ยใช่ครับนี่คือจะเป็นหลุมแรกของป่าช้านะฮะก็ดูดิกระตายีต้นนะโอ้โหก็คือไม่มีใบเลยเนาะใช่นั่นก็อีกหลุมหนึ่งตรงเนี้ยไม่ต่ำกว่า3เห็นไหมเนี่ยยังใหม่อยู่นะยังคือเอาง่ายๆคือไม่ได้รกเหมือนหลุมอื่นสวัสดีครับผมวันนี้ผมได้มีโอกาสนะครับมาอยู่ในช่องของ PX นะครับก็คือ X Coach Channel Thailand นะฮะไปมากี่ที่แล้วโอ้หลายที่แล้วหลายที่ใช่ไหมใช่ไปมาเยอะเลยแต่ที่นี่ครั้งแรกใช่ไหมใช่ครับที่เนี่ยทุกคนฮะเราอยู่กันที่ภูทับเบิกหลายๆคนอาจจะแบบเคยมาเที่ยวใช่ไหมมาเที่ยวมาชมทะเลหมอกมาหาวันหยุดพักผ่อนแต่ไม่เคยมีใครรู้เลยว่าที่เนี่ยมีสถานที่หลอนอยู่หลายที่เลยนะฮะจุดที่ผมยืนอยู่กับพี่เอ็กตอนเนี้ยด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยถ้าเรามองเผินๆก็อาจจะเป็นแค่ศาลาธรรมดาแต่จริงๆตรงเนี้ยเขาใช้ประกอบพิธีกรรมซึ่งตรงบริเวณที่เรายืนอยู่ทั้งหมดก็คือเขาเรียกว่าป่าช้าม้งเป็นสุสานเวลาคนม้งเนี่ยเสียชีวิตแล้วทำพิธีอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยถ้าตรงไหนเขาบ้านหลังไหนฐานะดีหน่อยเนี่ยเขาก็จะไปประกอบพิธีกรรมแล้วก็เผาแต่ว่าในอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็จะมาฝังไว้ในบริเวณป่าช้านี้ซึ่งทางเดินที่เราจะเดินเข้าไปเนี่ย2 ฝั่งเนี่ยจะมีแต่หลุมศพหมดเลยแล้วกลางคืนนะไม่มีใครกล้าเข้าไม่มีใครกล้าเข้ามาบางครั้งนะครับคนที่แอบเข้ามาเนี่ยหรือเข้ามาทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายเนี่ยมักจะได้ยินเสียงเป็นลักษณะเหมือนเสียงคนผู้ชายใหญ่ๆเสียงไล่ซึ่งผมเคยมาแล้วถ้าใครได้ติดตามนะเคยมาไลฟ์สดมีเสียงพูดคำว่าผีหลอกเหรออันนี้ติดในไลฟ์สดเลยเป็นเสียงผู้หญิงพูดใช่น่ากลัวมากแล้วก็ตรงเนี้ยล่าสุดที่ผมมาก็คือจะมีผ้าขาวที่เปื้อนเลือดวางอยู่ซึ่งเพิ่งจะประกอบพิธีกรรมเสร็จจริงๆด้านหลังกล้องของเราเนี่ยก็จะมีศาลาคล้ายๆเหมือนเมนตามป่าเหมือนเมนตามต่างจังหวัดน่ะเวลาแบบชาวบ้านมางานศพอะไรเงี้ยเขาก็จะมีที่นั่งมีอะไรให้แล้วก็พี่เอกจะเห็นเสาหลักตรงนี้ไหมพี่งงอยู่เป็นเสาอะไรเขาไม่ได้กั้นไว้ให้รถเข้านะเขาจะมีเสาหลักเพื่อเอาไว้ผูกวัวเวลามีพิธีกรรมหรือว่าไหว้ทุกๆปีเนี่ยครับชาวบ้านเขาจะนำวัวมาผูกเสาหลักพอทำพิธีอะไรเสร็จปั๊บเขาจะทำการล้มวัวแล้วก็จะแบ่งแจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่มาร่วมงานนะฮะแล้วที่เหลือเนี่ยเขาก็จะนำไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางด้านในเนี่ยเดี๋ยวเราไปเดินไปดูด้วยกันอยากไปดูใช่ไหมแต่นี่กลางวันนะไม่มีใครเข้ามาเลยมีเราแค่2 คนไม่มีคนเลยทั้งที่วันนี้เป็นวันหยุดด้วยเป็นวันหยุดรถนักท่องเที่ยวเนี่ยจะขับผ่านแต่ไม่มีใครเข้ามาเลยนานๆจะมีแบบชาวบ้านเข้าไปแบบทำสวนเพราะว่าถ้าเลยไปอีกเนี่ยมันจะเป็นสวนกระหล่ำสวนผักของชาวบ้านเขาครับผมไปทุกคนนะเดี๋ยวคลิปนี้นะครับนะฝากช่วยกันกด Subscribe กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะเป็นกำลังใจให้กับช่องของทาง X Coach Channel ด้วยนะฮะมีบอกเลยว่าทริปเนี้ยมีหลายคลิปเลยมีหลายคลิปหลายเหตุการณ์หลายความน่ากลัวหลายความตื่นเต้นไปพร้อมยังทุกคนวิดีโอนี้ถ่ายด้วยความละเอียด
6K นะครับชาวไทยชาวต่างชาตินะครับฟังสำเนียงไม่ชัดหรือว่าอยากดูซับไตเติลนะครับกดที่คลิกที่ด้านล่างได้เลยก็จะมีสายภาษาเลยนะครับเสียงภาค AI ก็มีนะครับแต่เป็นภาคภาษาอังกฤษแต่อาจจะไม่ตรงกับเสียงภาคพวกเรานะครับก็สามารถเริ่มชมกันได้สำหรับใครนะครับที่ต้องการสนับสนุนรายการนะครับมีปุ่มซุปเปอร์แตงด้านล่างด้วยนะกดติดตามด้วยล่ะบ๊ายบายไม่ใช่ ไปเราต้องไปกันแล้ว ไปกันก่อน โอเคพี่เอกเดี๋ยวพี่เอกเนี่ยเดินเข้าไปตามทางเลย ครับผม เดี๋ยวผมจะบอกว่าตรงไหนที่เขาเป็นหลุมฝังนะฮะแต่ว่ากลางคืนเนี่ยบอกเลยนะไม่แนะนำเพราะกลางคืนอันตรายมาก โอ้ดูไม่มีไฟด้วยนะ อื้อหือพี่ไม่มีไฟ แล้วระยะทางการเดินนะ อย่างไกล อยู่บนภูเขาด้วยนะ ใช่ครับ อย่างไกลเลย โอ้ดูรถถ้ารถเข้ามานี่ลำบากมากอะ รถเราเข้าไม่ได้ ใช่รถเก๋งรถอะไรก็ไม่ได้อะปกติอะนะ ใช่ แต่รถที่เขาได้คือต้องเป็นรถชาวบ้านออฟโรดเท่านั้น โอ้เรื่องพูดถึงเรื่องสุสานนี่ก็แบบผมชัวร์อยู่แล้วว่ามีผีอะ โห จริงปะ เนี่ยเดี๋ยวข้างหน้าพี่อีกประมาณสัก500 เมตรเนี่ย ครับ พี่จะเจอเป็นหลุมเจ้าป่าช้า ครับ ซึ่งจะมีรูปใบหน้าเขาชัดเจนเลย อย่างถ้าเป็นสุสานแบบคนไทยเรายังพอรู้วิธีใช่ปะ ใช่ อันนี้พวกสุสานแบบมงค์อะที่เนี่ยชาวเผ่ามงค์เขาอาศัยอยู่ทั้งภูเขาเลยนะ ใช่ครับ ภูทับเบิกเลยนะ ใช่ครับ แล้วพี่เอกรู้ไหมว่า เวลาเขาไหว้ผีที่เนี่ยเขาไม่ได้ไหว้เหมือนบ้านเรานะ เออ เขาไหว้แค่อย่างเดียว แล้วเขาจะมากินกันทั้งป่าช้าเลย แล้วเหรอ ใช่วิ ได้ยินไหม ทุกคนได้ยินเสียงว่าเสียงเหมือนเสียงขู่นะ เออ เราไม่ได้ เอาแล้วะ อันนี้ ไป เสียงไก่เราแยกออกได้ เมื่อกี้คือเสียงขู่เลยนะ เออเสียงเสียงมันในลำคออะ เราต้องเดินไปแบบนั้นนะเดี๋ยวเราจะเจอหลุมแรกอยู่ทางด้านหน้า ไม่ไปเข้ากากบาทเลยนะ เออ ผมก็สังเกตมานานแล้วแต่ไม่รู้ความหมายว่าคืออะไร นั่นแหละ ขวามือ เผาศพใช่ไหม ไม่เผาฮะ ก็คือ เหมือน เขาจะฝังนะฮะ ขวามือของพี่เอ็กซ์จะเห็นด้านหน้าเห็นไหม เจอแล้วว่า จะเจอแล้วครับ นี่แหละโอ้เขาตัดต้นไม้ให้ด้วย ตอนนั้นมายังไม่ตัดเนี่ยครับพี่เอ็กซ์ขวามือ สวัสดีครับ นี่ฮะทุกคนฮะ ผมเจ้าสุสานเหรอเนี่ย ใช่ครับนี่คือจะเป็นหลุมแรกของป่าช้านะฮะจะเป็นหลุมแรกเลยคือพวกผมเนี่ยไม่รู้หรอกว่าเป็นหลุมใครแต่ว่าเราเรียกเขาว่าเป็นเจ้าป่าช้า เพราะจะเป็นหลุมแรกทางด้านหน้าเลย ใช่ แล้วก็จะมีไม้ไผ่ปักสูง แปลกนะ นะฮะ แล้วเขาบอกเขาฉาบปูนแบบ ใช่ เราเคยเห็นแบบว่า หลุมคนไทยใช่ปะหลุมกาญจนาคิดอะไรต่างๆมาแล้วนะครับ อืม แต่หลุมมงนี่เขาแบบก่อปูนเลยนะ ใช่สังเกตดีๆนะพี่จะมีช่องระบายอากาศด้วย ทำไมอะ ไม่รู้เหมือนกันฮะด้านหน้าทุกคนนะด้านหน้าจะมีตรงรูปจะมีเป็นช่องระบายอากาศ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า คือช่องอะไร เพิ่งจะเห็นวันนี้แหละ เพราะตอนที่ผมมาเนี่ยคือหญ้ามันรก ขออนุญาตนะครับ แล้วเขาปักเสาทำไมเหมือนเป็นแบบว่าไม้คล้ายๆไม้กางเขนปะ ถูกต้องคล้ายๆเหมือนไม้กางเขน อ๋อให้รู้ว่าที่นี่เขาขี่ศพนะ ใช่ฮะแล้วก็ซ้ายมือของพี่ก็จะเป็นหลุมเห็นไหมเนี่ยฮะที่มีเสาปูน เดิด้วยนะ เนี่ยที่เป็นเสาปูนนี่ นี่นะ ใช่ฮะนี่คือหลุมเหมือนกัน แต่ว่าหลุมเนี้ยจะไม่มีปูนโบก เพราะว่าเขาใช้เสาปั้นเสาเหล็กเสาปูนกับรั้วหนามเนี่ยเพราะว่างัวเวลาชาวบ้านเอางัวมาปล่อยเนี่ยงัวมันชอบคุ้ย ครับ เขาก็เลยต้องเอามากั้นไว้ ครับ เนี่ยฮะนี่คือ2หลุมแรกที่เราเจอกัน โอ้โหเจอหลุมแรกนี่ก็แบบกลางคืนนี่นะ ใช่ฮะเนี่ยตรงนูนนี่ก็ใช่ อันเนี้ยนูนเนี่ยก็ใช่ โอ้ยเดินไปตรงไหนก็เป็นศพทั้งนั้นเลย ใช่เดินไปตรงไหนก็เป็นหลุมหมดเลย ก็คือ2ฝั่งที่พี่จะเดินเข้าไปเนี่ยคือหลุมหมดเลย เราก็ไม่รู้เราจะเหยียบศพเขาหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวขอเข้ามาอ๋อ เนี่ย ที่บอก เนี่ย ด้วยกั ใช่ เนี่ยคือเป็น ใช่ฮะตรงนี้มีประมาณ 2-3 หลุม โอ้ยใช่ทุกคนดูดิจะมีต้นข่าอยู่ด้านบนนะ ใช่ จะมีแบบเนินขึ้นมานี่เป็นหลุมฝังศพนะครับ ใช่ แล้วการอาณาเขตไว้เลยนะ ใช่เราตรงนี้เราเดินเข้าไปดูแล้วการอาณาเขตเอาไว้ เพราะว่าบางทีอ่ะชาวบ้านเอางัวมาปล่อย หากินแล้วงัวชอบคุ้ยเห็นนะจะมีของไหว้เนี่ยฮะจะมีของไหว้เนี่ยเขาเพิ่งทำพิธีกันพี่เอกดูดิ ใช่ เห็นไหมทุกคนดูที่พื้นนะฮะ
สังเกตที่พื้นจะมีรอยเผาแล้วก็ของไหว้ฮะเพิ่งจะทำพิธีกันหมาดๆเลย ตอนแรกมารกกว่านี้แสดงว่าเขาเพิ่งตัด โอ้ทุกคน โอ้ย เคยดูตามประวัติป่ะที่มีไม้ตายยืนต้นอ่ะเนี่ยเจมส์ต้นเนี้ย นะทุกคนดูดิ ไม้ตายยืนต้นอ่ะ โอ้โห ก็คือไม่มีใบ ไม่มีใบเลยเนาะไม่มีใบเลย เพิ่งเห็นกระตาครั้งแรกเลยเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งเห็นเนี่ยตอนที่เอ็มพูดเดี๋ยวพี่ก็ดูเฮ้ยต้นอะไรวะ เป็นไงบรรยากาศ สยองอ่ะ เราอย่าไปเดินเลาะตรงนั้นดีกว่าไหมกลัวจะเหยียบ วิวโกูได้ นี่มีหมวกด้วยมีหมวกด้วยมีหมวกด้วย เขามาถวายนะ ใช่ฮะครับผมว่า หลุมเนี่ยเอ็ม ใช่นั่นก็อีกหลุมหนึ่งตรงเนี้ยไม่ต่ำกว่า3 นะ ใช่ครับ ไม่ต่ำกว่า3 หลุม ทุกคนเป็นไงบรรยากาศไม้ตายยืนต้นด้วยเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนี่ไม่ได้เป็นการต้องรอของการเผานะต้นไม้ต้นเนี้ยแต่ตายทั้งยืนเลยอ่ะ ไปทั้งยืนเลยไปเราไปต่อนู่นฮะบอกเลยฮะหนทางยังอีกยาวไกลเดี๋ยวเราพาเดินไปเรื่อยแต่ว่าเราจะไม่เดินลึกมาก เพราะว่าจะลำบากตอนออก ที่หลุมหนึ่งเนี่ยอะไรเนี่ยใช่ปะเอ็ม ใช่ครับบางหลุมก็ไม่มีกั้นนะ เออ ใช่บางหลุมก็จะเป็นแค่เนิน ครับ ตรงนี้ยังไม่มีจะมีตรงประมาณตรงนู้น ครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชม เดินไปดูกันนี่แบบบรรยากาศเรียวๆเลย ครับ ดูระยะทางในการเดินเราต้องเดินขึ้นเขา พี่เอ็มเขียนพี่เอ็มหอบๆนะ ฮะ เขียนพี่เอ็มหอบ ใช่ฮะนี่ขนาดเดินแบบถือกล้องธรรมดาเนี่ย ยังหอบเลย หอบอะไรหนักก็ หนักไปแต่ให้ดูบรรยากาศทุกคนนี่ฮะ โอ้ต้นไม้แต่ละต้นเขาน่ากลัวเลยอะ ใช่ นี่ครับ ตรงนี้เป็นกองขยะ ตรงนี้ก็เป็นศพหมดเลยดิ ยางตรงนี้ยังไม่มี ตรงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นของชาวบ้าน พวกของมาวางไว้ มีต้นยิ้วด้วยอะ จะเห็นไหมมีต้นงิ้วด้วยเพิ่งจะสังเกตเหมือนกัน ซ้อมไว้ก่อน เสาไม่ก่อน ซ้อมจับตอนที่เอ็มมาถ่ายรายการนะก็ไปถ่ายข้างในนี่เหมือนกันนะ เข้ามาข้างในเหมือนกันไอ้ข้างในนี่แหละที่ได้ยินเสียงเรียกว่า ผีหลอกเหรอเป็นเสียงผู้หญิงดังมาจากหลุมหนึ่ง ก็ติดกันเลยนะจดทุกคนได้ยินหมดเลย ใช่ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเสียงอ่ะ มันมาจากทิศทางไหน ครับ แต่มันเป็นเสียงที่พูดเลยว่า ผีหลอกเหรอชัดเลย แล้วทำไงกัน ก็ตกใจ คุณจะต้องปลดล็อก iPhone ของคุณ ใช่ฮะ ก่อน แล้วเอ็มทำไงเหวอ ก็ เลยดิ เหวอเลย พากันเหวอเลยพากันตกใจเลยว่าเฮ้ยมันคือเสียงอะไรแต่ก็หาคำตอบไม่ได้เนี่ยฮะตรงนี้ก็บริเวณนี้ก็จะเป็นหลุมหมดเลย ก็คือไม่มีใครมา ขนาดกลางวันยังไม่มีใครเข้าเลย นี่หลุม หลุมหมดเลยฮะเนี่ยพวกเนี้ยคือหลุมหมดเลย ถ้ามันมีต้นไม้เป็นนูนๆเป็นกองๆอ่ะคือหลุมหมดเลยแล้วยิ่งข้างหน้าเนี่ยถี่เลย ตรงนี้เขาตอนที่เรามากันเขาไม่มีป้ายบอกด้วยนะว่าที่นี่เป็นสุสาน ใช่เขาไม่มีป้ายบอก อันเนี้ยเรารู้โลเคชั่นเนี้ยจากชาวบ้าน จากเจ้าของรีสอร์ทที่เรามาพักเขาก็แนะนำมาว่า ตรงเนี้ยจะเป็นสุสานแล้วมีอีกที่หนึ่งอะไรวะเหนื่อย เนี่ยตรงนี้ก็ใช่นะพี่เอกเนี่ยหมดเลยเนี่ยตรงเนี้ยทุกคนฮะหมดเลย จะเป็นหลุมหมดเลย ชาวบ้านเขาก็แนะนำมามีอีกที่หนึ่งก็จะเป็นป่าช้า แต่ว่า เอบ้างดีกว่า ฮะได้ ถือก็เพียงคนเหนื่อยอะอีกที่หนึ่งจะเป็นป่าช้าเว้ย ครับ แต่ว่าผมเรียกว่าป่าลับแล อ่า เพราะว่าชาวบ้านเล่าให้ฟังว่า ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปช่วงเวลาหลัง6 โมงเย็นอ่ะ ครับ บางคนออกมาไม่ได้ อ่า แล้วจะมีแสงไฟปริศนาเป็นแสงไฟแดงๆวิ่งลอยอยู่ในป่า คล้ายๆแบบผีโพงบ้านเราเนี่ย ใช่แต่ว่าลักษณะของพื้นที่ตรงนั้นน่ะ ครับ จะไม่เป็นแบบนี้จะเป็นลานโล่ง ฮะ เดี๋ยวไม่แน่นะ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวพาไปดู โอเค นะครับเนี่ยฮะเดี๋ยวเรา โอ้ทุกคนดู ทุกคนให้ทุกคนดูทางก่อนเลยนี่เดี๋ยวจะพาไปดูตรงที่ผมบอก คลิปนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยนะทุกคน ช่วยกันเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย นี่เป็นกลางคืนผมไม่มานะ2 คนไม่เข้ายังไงก็ไม่เข้าบอกเลย2 คนกลางคืนไม่เข้าแน่นอน
ที่จะบอกที่เราเดินซ้ายขวานี่ต้องมีฝั่งบ้างเลย มีครับมีหมดเลย แต่ว่าต้นไม้มันขึ้น เราจะสังเกตยาก เราจะสังเกตยากมาก เห็นเขาว่ามีหลุมใหม่มาด้วยนะ หลุมใหม่เนี่ยไม่รู้ว่าล่าสุดเมื่อไหร่ แต่ดูทรงแล้วน่าจะมีแหละโอ้ตกใจเนี่ยถ้ากลางคืนพี่เอ็กซ์เก็บรายการคนเดียวนะผมบอกเลยไม่กล้าเพราะแม่งมันจะไม่เหมือนโลเคชั่นบ้านล้างความรู้สึกคือมันจะเหมือนมีใครมาเดินกับพี่เอ็กซ์หลายๆคนอันนี้พูดจริงเลยมันไม่เหมือนบ้านล้างที่เราไปมันก็โอเคแค่บรรยากาศบ้านล้างใช่ไหมแต่ป่าตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่ที่แบบแปลกคือแม่งเหมือนคนมาเดินกับเรามันจะรู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวไอ้ตอนนั้นทีมงานเก่าเราโดนกันหลายคนไอ้หมวยก็โดนแล้วก็ไอ้แบงค์ก็โดนอยู่ดีๆเดินอยู่หายใจไม่ออกเรื่องจริงฮะนี่คือเรื่องจริงเลยเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวให้พี่เอ็กซ์เนี่ยเอาภาพมุมสูงให้ดูว่าพื้นที่ใหญ่มากเนี่ยดูดิ ทุกทางเข้านี่ก็เป็นแบบเหมือน ใช่ฮะใช่ครับเนี่ยหมดเลยเนี่ยแต่ตรงนี้ไม่มีเนี่ยอย่างเงี้ยหมดเลยใช่เนี่ยเดี๋ยวเราใกล้จะถึงที่เป็นหลุมที่เพิ่งมาลงใหม่ล่าสุดละแต่ว่าลงใหม่ล่าสุดเนี่ยนับจากวันนั้นก็ถึงวันนี้ก็หลายเดือนละเดี๋ยวเราไปดูกันโหผมไม่เคยมากลางวันแบบนี้เลยนะเนี่ยมาแต่กลางคืนเลยไม่เห็นบรรยากาศที่มันชัดเขามีคนทำพิธีไหมมีครับนี่ก็หลุมฮะพี่ด้านหน้าพี่ฝั่งนี้นี่ก็หลุมทุกคนนี่ฮะเห็นไหมอันนี้จะเป็นมาบังเข่งชัดเจนเลยนี่เห็นไหมยังดูใหม่อยู่ด้วยคือถ้าหลุมไหนยังใหม่อยู่อ่ะยังพอเห็นสภาพอยู่ผมว่าทางญาติเนี่ยน่าจะมาดูแลทางญาติน่าจะเข้ามาดูแลยังใหม่อยู่นะยังคือเอาง่ายๆคือไม่ได้รกเหมือนหลุมอื่นนะยังมีการดูแลอยู่เพราะผมก็เพิ่งจะไม่เห็นนั่นในกลางวันเนี่ยบรรยากาศกลางวันนี่ก็ใช่อันนี้ด้วยแล้วก็นี่อีกครับตรงนี้ก็จะเป็นอีกหลุมหนึ่งโอ้ฝุ่นนี่ฮะเนี่ยขออนุญาตนะครับ เนี่ยครับแล้วก็นี่ก็จะเป็นอีกหลุมหนึ่งนี่ก็จะเป็นอีกหลุมหนึ่งนี่อีกหลุมหนึ่งเห็นไหมอันนี้ไม่มีกั้นแล้วเขาฝังกันแบบนี้เลยใช่ฝังกันอย่างนี้เลยนี่มันเป็นเดินนี่นะนี่คือศพข้างในนะลึกคือเอาง่ายๆคือเดินไม่สุดนี่เห็นไหมอันนี้หลุมหนึ่งนี่ไม่ได้เสากั้นเขตใช่นะเป็นหลุมกั้นศพนะเนี่ยฮะก็โดยรวมเนี่ยประมาณนี้ทั้งหมดแต่จริงๆอ่ะไปอีกได้ไกลเลยอีกไกลมากก็จะเป็นบรรยากาศแนวนี้นะมันจะเป็นบรรยากาศแนวนี้แล้วก็คือจะมีหลุมที่อยู่ตรงรู้สึกว่าจะต้องลงเขาขึ้นลงไปอีกแล้วก็จะอยู่ขวามือก็จะเป็นต้องลุยป่าไผ่แบบนี้เข้าไปข้างล่างตรงนั้นจะอันตรายหน่อยแต่บอกเลยว่าบรรยากาศตรงเนี้ยทั้งหมดนะท่านผู้ชมครับเนี่ยนะได้ยินเสียงไหมเนี่ยทุกคนมันจะมีเสียงนี้ตลอดเวลามันจะมีเสียงแก๊กเสียงเคาะเสียงอะไรบ้างแต่ถ้าเป็นกลางคืนอ่ะบรรยากาศแม่งจะน่ากลัวกว่านี้อีกแต่นี่มันกลางวันไงนะใช่นี่กลางวันเป็นบรรยากาศแบบกลางวันให้ได้ดูกันแต่แถวเนี้ยเขามีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าหลังตะวันตกดินอ่ะไม่มีใครเข้ามายกเว้นเจ้าของที่หรือว่าคนที่จะต้องเข้ามาดูไร่ดูสวนของตนเองถึงจะกล้าเข้ามาถ้าเป็นชาวบ้านธรรมดาหรือว่าคนธรรมดาอย่างพวกเราเนี่ยไม่มีใครเข้าไม่มีใครกล้าเข้าแน่นอนเพราะดูบรรยากาศดิเอาง่ายๆนะถ้าเกิดว่าเกิดอะไรขึ้นไม่มีใครรู้เลยใช่ไม่มีใครรู้เลยนี่คือป่าดีๆเลยแหละเนี่ยแล้วสังเกตนะเราเดินมาเนี่ยแล้วยินเสียง 3-4 รอบแล้วเสียงเหมือนวัวร้องแต่ถามหน่อยว่ามันเป็นป่าหมดเลยเนี่ยแล้วเสียงวัวจะมาจากไหน เห็นปะนะมันเป็นป่าหมดเลยคือถ้าเกิดว่ามีชาวบ้านเอาวัวมาปล่อยเราต้องเห็นคนมันจะมีเป็นฝูงแต่อันเนี้ยมันจะเป็นเสียงวัวมาเรื่อยๆเพราะว่าทุกครั้งที่เป็นพิธีหรือว่างานอะไรก็แล้วแต่เขาจะนำวัวมาเชือดแล้วเขาก็จะเอาส่วนหนึ่งเนี่ยถวายให้กับเจ้าที่เจ้าทางอย่างที่ผมบอกในตอนต้นรายการว่าตอนไหว้เนี่ยเขาไม่ได้ไหว้เหมือนบ้านเราที่แบบคาหวานไหว้อย่างนั้นอ่ะที่นี่ไม่ยอมรับโกรธมากเขาจะต้องไหว้แค่อย่างใดอย่างเดียว
สมมุติว่าพี่เอ็กซ์จะไหว้อาหารคาวต้องเป็นอย่างเดียว ครับ แล้วเขาจะมาทานด้วยกัน แต่ถ้าเกิดแยกเป็นนู่นนี่นั่น ที่นี่เขาไม่รับ นี่คือเรื่องจริงฮะ อืม เดี๋ยวเราเดินย้อนกลับ เดี๋ยวย้อนกลับไปได้ ไปดูบรรยากาศแต่ป่าช้ามุ้ง ป่าช้ามุ้งครั้งแรกมาเลย ครั้งแรกเลยใช่ไหม ทุกคนไม่เคยเห็นบรรยากาศของป่าช้าของชาวมงนะ ใช่ บรรยากาศจะเป็นอย่างนี้นะครับที่จะต่างครับคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนของพุทธ ไม่เหมือนของพุทธไม่เหมือนของคิดด้วย ใช่ของคิดก็ใช่ของคิดเขาก็จะเป็นหลุมแบบเรียงกันใช่ไหม ครับ ฝังเรียงกันแล้วมีไอ้นี่แต่ป่าช้ามุ้งเนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้เลย ครับ คือเอาง่ายๆคือเขาฝังข้างทาง ครับ ในเขตรับตาคน เออ แค่นั้นเอง ไม่ได้มีอะไรมากมาย ครับ แต่ก็เรื่องความเฮี้ยนบอกเลยว่าเฮี้ยนจริง นะ เฮี้ยนถ้าเกิดได้มีโอกาสสัมภาษณ์ชาวบ้านนะลองถามเขาได้เลย คือชาวบ้านให้ข้อมูลแน่นมาก ใช่นี่เราก็อยากจะเจอชาวบ้านนะทุกคน นะ ไม่มี ไม่มีใครกล้า ไม่มีใครกล้า หาชาวบ้านแถวนี้ไม่ได้อะต้องออกเข้าไป ต้องเข้าไปตัวเมือง ต้องเข้าไปตัวเมืองของภูทับเบิกเขาอะ น่ากลัวจริงบอกเลย โอเคไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศต่อ เดี๋ยวดูบรรยากาศต่อมีเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศทั้งภาพมุมสูงที่เป็นสุสาน เออ เพราะว่าบอกเลยเนื้อที่ใหญ่มาก แล้วเดี๋ยวไปดูอีกที่หนึ่ง ครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกที่หนึ่งถือว่าเป็นตอนเดียวกันไปเลย ครับ นะท่านผู้ชมจะได้เห็นไหนๆก็มาแล้ว เดี๋ยวพาพี่เอ็กซ์ไปดูอีกสถานที่หนึ่งซึ่งตรงนั้นน่ะเยอะกว่านี้ แต่ไม่สามารถเข้าไปลึกได้ แต่แค่ว่าเคยมีเรื่องเล่าว่า มันมีคนเนี่ยเข้าไปตัดไม้ เออ ไปหาของป่า ครับ แล้วขับออกมาไม่ได้ เหรอ ใช่เป็นชาวมงนี่แหละ มาอยู่ใหม่ที่อีกที่หนึ่งมาอยู่ใหม่ ครับผม ไม่ยังไม่รู้พิธีอะไรมากมาย ครับ ไปหาของป่าเพื่อที่จะมาหาอะไรกิน แต่พอจะออกไม่ได้ เหมือนบังตาไว้เหรอ ใช่แล้วก็หายไปจนถึงปัจจุบันนี้เลย อ้าวเขาไม่เจอ ไม่เจอเลยฮะหลายปีแล้วครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อน เดี๋ยวพาไปดู ครับ นี่แค่เดินยังเหนื่อยเลยแล้วดูถือกล้องเพียกคนเหนื่อยก็เพียกหนักมาก ครับผม ไปใช่เนี่ย มีรายการเผาเลย ถ้าบางทีไม่รู้นะแบบไปยืนฉี่นี่มั่วเลยนะ นะ บางทีไม่รู้ว่าเราไม่รู้ว่ามันคืออะไร ใช่ บางทีอาจจะเผลอไปยืนฉี่อะไรอย่างเงี้ยผมยังกลัวเลยเพราะเส้นทางพวกเนี้ยชาวบ้านน่าจะเป็นคนทำเองบุกเบิกเส้นทางเองโหยนี่เราเดินเป็นนี่เลยอะฝุ่น มันเป็นแดงอยู่เลยนะ อืม ต้องขอทิ้งไว้ตรงนี้หน่อย เอาเลยดูเลย จะเป็นที่ร่องทางเดินเข้ามานะครับ ก็จะมีทางแยกลงไปแบบนี้นะวิขออนุญาตนะครับหลุมไหนก่อนนะแต่เป็นทางเดินเขาจะทำไม่ได้เหมือนเขาเข้าไปฝังบรรยากาศก็คล้ายๆกันนะครับโหโคตรรกเลยเอ็ม ลกจริง ว่าคนม้งส่วนใหญ่เขาถ้าแบบว่าเขาไม่พิธีอะไรมากก็คือจบจากพิธีปุ๊บเขาก็จะฝังเลย แต่ทีเนี้ยบางคนเขาก็ไม่ได้ฝังไง เห็นทุกคนถ้าใครมาเห็นนึกว่าเดินดินไม่ใช่ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่เนินดินนะหลุมทั้งนั้นเลย หลุมนั่นเลย หลุมเยอะ ดินตุยๆวะ อุ้ยวันนั้นเดี๋ยวเล่าให้ฟังเพิ่มเติม วันนั้นไม่รู้เพิ่งจะรู้ว่าที่นี่เป็นป่าช้ามงเจ้าของรีสอร์ทที่เราไปพักเขาบอกว่าเนี่ยมีป่าช้ามงตรงนี้ แล้วเพิ่งมีศพใหม่มาฝัง อ่า ด้วยความที่เราไม่รู้ว่าใหม่เนี่ยของเขาเนี่ยแค่ไหน อ่า ปรากฏว่าใหม่เพิ่งได้แค่วันเดียว โอ้โห หลังก่อนเรามา1 วัน กลิ่นออกอย่างเงี้ย กลิ่นออกเลยพี่เอ็กซ์เดินอยู่ตรงกลางที่เรายืนจุดสุดท้ายอ่ะ อ่าก ลิ่นนี่แบบคุ้งกระจายเลย โอ้โห แต่พอเราแบบไม่ทักนะ พอเราไม่ทักเราไม่พูดถึงเรื่องกลิ่นนะมันจะมาเป็นกลิ่นดอกไม้หอมมาเลย อ่า แต่พอหนึ่งในกลุ่มเราแม่งพูดว่าเหม็นว่ะอื้อหือแม่งมาเลยอะจริงทุกคนแม่งเป็นอย่างนี้เลยวันนั้นทักว่าเหม็น
แม่งเหม็นเลยแต่พอเราไม่พูดถึงได้ไหมเหมือนคล้ายๆกลิ่นพวกกลิ่นดอกไม้อะไรสักอย่างมันลอยมาแต่ไกลเลยหอม เหมือนกบกลิ่นพวกนี้ไปเลย แต่ทีนี้พอหนึ่งในทีมแม่งทักบอกอุ้ยเหม็นอีกแล้วว่ากลิ่นแม่งมาเลยเพราะว่าเขาเพิ่งฝังได้แค่วันเดียวผมเคยยินเรื่องนี้เหมือนกันนะเรื่องกลิ่นนะปุ๊บจะเหม็นเลยใช่ถ้าทักปุ๊บจะเหม็นเลยแล้วเขาจะใช้ไม้ไผ่ตรงจุดนั้นเขาจะใช้ไม้ไผ่สูงเลยแต่ว่ามันลงไปไม่ได้มันจะต้องลงไปอีกลงไปอีกไม้ไผ่กั้นเป็นล้อมแล้วก็มีพวงหลีดด้วยนะมีพวงหลีดมีชื่อด้วยกลิ่นแบบถ้าอย่างเราไปเราไม่ค่อยทักอยู่แล้วนะใช่เราไปเราไม่ทักอยู่แล้วแต่เราไม่ได้กลิ่นนะมันเหมือนแบบอะไรตายทุกอย่างใช่ตายแบบบักหมรวมกันนะใช่แต่แล้วนี่เดี๋ยวจบตรงนี้ใช่ไหมทุกคนนะเดี๋ยวเราพาทุกคนนะครับไปดูอีกโซนหนึ่งที่ผมบอกที่ผมเล่าให้พี่เอกฟังเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูตรงนั้นไม่ใหญ่มากแต่ก็มีความแปลกหลายอย่างอยู่ตรงนั้นแต่เสียดายที่เราไม่สามารถเก็บภาพบรรยากาศตอนกลางคืนได้เพราะว่าทางสถานที่เขาเนี่ยบางทีเราต้องขอแต่พวกเราเนี่ยชอบแอบเข้ามาอะไรอะแปลกเรื่องนี้วันนี้แปลกใจใช่ไหมใช่ทุกคนดูดิยืนต้นตายอะโอเคทุกคนนี่เป็นสถานแบบสุสานเก่าของมงนะครับที่แรกนะเดี๋ยวเราไปดูอีกที่หนึ่งนะครับว่าบรรยากาศเป็นยังไงครับแต่โดยรวมแล้วโหถือว่าน่ากลัวนะใช่ขนาดเราทำรายการมาถ้าใครไม่บอกสุสานเราไม่รู้นะใช่ฮะถ้าไม่มีไม้กางเขนหรืออะไรนะครับก็เป็นปูนเป็นเนินนึกว่ามากั้นทำรั้วทำอะไรบางอย่างนะครับแต่ที่ไหนได้เขาฝังศพกันทั้งนั้นนะใช่เดี๋ยวเราไปอีกที่หนึ่งไปโอเคทุกคนฮะตามที่ผมบอกไว้ว่าจะพามาอีกหนึ่งโลเคชั่นในวันเดียวกันตอนนี้เราเดินทางมาถึงแล้วซึ่งห่างจากตรงจุดนั้นประมาณเกือบ10 กิโลถือว่าไกลพอสมควรนะครับตรงเนี้ยที่ผมเล่าให้ฟังว่ามันคือป่าลับแลมันเคยมีเรื่องราวเมื่อเกิดขึ้นมาหลาย10 ปีก่อนนะครับนะก็ไม่รู้แหละว่ากี่ปีเขาบอกว่ามีชาวม้งเนี่ยที่มาอาศัยอยู่ใหม่ณสถานที่ตรงนี้นะครับแล้วก็อยากหาของป่าแล้วก็ได้เดินเข้าไปหาของป่าภายในปรากฏว่าเข้าไปแล้วเนี่ยออกมาไม่ได้และณปัจจุบันนี้นะครับก็ยังไร้ร่องรอยของชาวม้งคนนั้นซึ่งทุกคนสังเกตนะจะมีต้นไม้คู่กันนะครับจะมีต้นไม้คู่กันแล้วก็เป็นทางเดินส่วนตรงเนี้ยก็จะมีการฝังศพของชาวม้งอีกเหมือนกันแต่จะไม่เยอะเหมือนตรงที่เราไปในจุดแรกแล้วก็ส่วนด้านขวาตรงเนี้ยที่เห็นเป็นวงกลมตรงเนี้ยนะครับเขาจะเป็นในนี่เป็นลานแข่งขันวัวกระทิงของชาวบ้านเลยในทุกๆปีนะครับเขาก็จะมีการจัดงานแข่งขันวัวกระทิงกันถ้าใครมาเที่ยวตรงนี้นะฮะก็จะเห็นว่ามีชาวบ้านเนี่ยเลี้ยงวัวกระทิงไว้เยอะเลยตรงเนี้ยคือลานแข่งขันวัวกระทิงแต่เราไม่รู้นะว่าเขาจัดกันในช่วงเวลาไหนแต่เชื่อไหมวันที่เรามาถ่ายรายการกันเนี่ยตอนประมาณสัก4 ทุ่มในทาง VIP เนี่ยไม่มีวัวกระทิงเลยนะแต่เราได้ยินเสียงกระดิ่งที่คล้องคอวัวมันจะดังกุ้งกิ้งดิ้งดังอยู่ในบริเวณเนี้ยอารมณ์เหมือนประมาณแบบว่าเหมือนมีวัวเนี่ยกำลังแข่งขันชนวัวกันอยู่แล้วก็ได้ยินเสียงคนเชียร์กันดังลั่นเลยอันเนี้ยโคตรขนลุกเลยวันนั้นจำได้เลยแต่วันนั้นเป็นวันที่ฝนฟ้าไม่ค่อยจะเป็นใจเท่าไหร่เราเลยไลฟ์ได้แค่แป๊บเดียวแล้วก็ส่วนบรรยากาศด้านในนะฮะส่วนบรรยากาศด้านในเนี่ยบริเวณทั้งหมดเลยครับเดี๋ยวผมพาทัวร์แต่มันไม่สามารถเดินเข้าไปลึกได้นะบริเวณทั้งหมดเลยตรงเนี้ยคือบริเวณของเขตป่าลับแลที่พวกเราเรียกกันแต่จริงๆชาวบ้านเขาไม่ได้เรียกป่าลับแลหรอกแต่พวกเราเรียกเพราะว่าอะไรรู้ไหมเราได้ยินเรื่องเล่ามาแบบนี้มันก็อารมณ์เหมือนเมืองลับแลคือเข้าไปแล้วออกมาไม่ได้ใช่ไหมแล้วก็จะมีการฝังนี่เห็นไหมฝังพูดถึงฝังเจอเลยพี่เอกเจอเสาเลยแล้วเผลอๆเนี่ยเห็นไหมเขามาร์กจองไว้แล้วหรือเปล่าเราไม่รู้นะนั่นน่ะนี่ฮะฝังเหมือนกันแต่หลุมใช่เหมือนกันเลยใช่ฮะแบ่งพื้นเสารั้วไม่เป็นเสารั้วแต่ไม่ใช่แบบแบ่งหลักเขตนะคือเขาฝังเขากั้นวัวเวลาอย่างที่บอกแล้วก็คือเขาเลี้ยงวัวเขามาปล่อยวัวให้หากินเขาก็ต้องกั้นเอาไว้เผื่อบางทีวัวไปคุ้ยนะครับเนี่ยแต่ตรงเนี้ยเห็นไหมตรงนี้เมื่อก่อนตอนนั้นมายังไม่โล่งเลยพี่เอกว่าเดี๋ยวผมพาไปดูหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวพาไปดูหน่อยคนตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าเขาถางไว้เพื่ออะไรเพราะว่าตอนแรกที่เรามาเนี่ยมันยังไม่ได้โล่งขนาดนี้เดี๋ยวไปดูก่อนแล้วกันนะแต่ซ้ายมือเนี่ยเราเจอแล้ว1 หลุมแล้วเดี๋ยวไอโซนตรงนู้นอ่ะไอซอยตรงนั้นเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนเข้าไปดู
ว่ามันเป็นเส้นทางเดียวกันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เพราะว่าวันนั้นมาถ่ายก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นคือเดินอยู่เนี่ยกิ่งไผ่อะพี่เอก ครับ ที่มันยังสดอยู่เนี่ยหักลงมาเองเลย จริงๆ สดใช่ปะ ต้นสดนะ ไม่ใช่ต้นที่แก่แล้วนะ ต้นสดเนี่ยหักลงมาเองโดยที่ไม่มีปี่ไม่มีขุยทั้งที่แม่งไม่ควรจะหัก แต่แม่งหักมาเอง ใช่ อ๋อใช่มันเป็นทางเดียวกันเนี่ยทางที่มันทะลุมาตรงนี้มันเป็นทางเดียวกันเนี่ยครับแต่ตรงเนี้ยหลุมศพจะน้อยรู้สึกว่าจะมีแค่หลุม2หลุมนะ นี่หลบไม่ใช่ว่า อันนี้ไม่ใช่อันนี้น่าจะเป็นโกยดินเข้าไป ตกใจ ใช่หลุมน่าจะมีแค่ตรงนั้น แต่พื้นที่นี้แหละที่เขาบอกว่าเนี่ยเขาไปหาของป่ากันเนี่ยเพราะว่ามันเป็นป่าหมดเลยใช่ไหมชาวบ้านถ้าเป็นคนท้องที่จริงๆอ่ะเขาจะรู้ว่าต้องเดินยังไง แต่ผู้ชายคนนั้นอ่ะเขาเข้าไปแล้วเขาก็ไม่ได้ออกมาอีกเลยเนี่ยครับมันลึกมากเลยพี่เอกต้องดูดิ ทางที่เราเดินนี่เขา ทาง ที่เขาเดินมา ใช่ทางที่เราเดินไปนี่แหละเนี่ยมันไปได้อีกไกลเลยนะอุ้ยมันไปได้อีกไกลเลยครับมันไม่รู้เลยว่าซ้ายขวาแล้วเดินตรงไหนต่อเนี่ยฮะมันทะลุป่าไปได้เลย โอ้โหนี่ทุกคนนึกถึงเหรียญนี่เป็นบนภูเขานะ ใช่ครับ ก็เป็นป่านี่มันไม่สิ้นสุดนะ ใช่ แล้วเวลาหาของป่าเนี่ย เวลาเขาหาของป่าเนี่ยเขาก็ไม่ได้หาแบบว่าต้องไถดินเข้าไปนะเขาก็จะเดินเลาะไปใช่ไหม นี่เป็น ตัด ทางเดินนะ ใช่ฮะตัดเลาะตัดฟันทางเดินแล้วก็เลาะไป เพราะว่ามันจะมีผมเคยเห็นอยู่มันจะมีลูกอะไรไม่รู้อะคล้ายๆเหมือนหัวมันนะครับกองอยู่กับพื้นเต็มเลย แต่ตรงนี้ตอนนี้เราไม่เห็นแล้วเนี่ยครับเป็นอีกหนึ่งจุดสถานที่หนึ่งที่ ถ้าเราไม่รู้ข้อมูลหรือว่าเราไม่ชินทางเนี่ยเราไม่ควรมาเลย แต่กลางคืนที่ผมเล่าให้ฟังว่ามีแสงปริศนา ตรงเนี้ยจะอยู่ใกล้กับวัด จะอยู่ใกล้กับวัด แล้วก็ความเชื่อแถวเนี้ยพอเชื่อเรื่องป่าลับแลปุ๊บชาวบ้านเขาก็จะเห็นเป็นแสงไฟปริศนาลอยแบบเหมือนดวงวิญญาณเหมือนดวงจิตอะล่องลอยอยู่แถวๆบริเวณเนี้ยหลายดวงเลย แต่ที่พีคที่สุดคือเสียงวัวกระทิง แล้วไม่ใช่แค่เราเคยเจอนะเส้นเนี้ย คนแถวเนี้ยรวมไปถึงนักท่องเที่ยวอ่ะเวลานักท่องเที่ยวเนี่ยผ่านมากลางคืนอ่ะเขาจะไปถนนเส้นใหม่ใช่ไหมเส้นที่เป็นสันหลังมังกรอ่ะที่ขึ้นชื่อเลยนะเวลาเขาขับผ่านเส้นเนี้ยเวลากลางคืนตะวันตกดินไปแล้วทุ่ม2 ทุ่มอ่ะบางทีเขาก็เห็นพวกวัวฝูงวัววิ่งกันอยู่ตรงนี้นะแต่ทั้งที่ชาวบ้านเนี่ยเขาจะต้องเก็บวัวตั้งแต่ช่วงเย็นอยู่แล้วไม่มีใครปล่อยวัวทั้งคืนหรอกถ้าใครเลี้ยงวัวน่าจะรู้เนี่ยก็เขาจะเห็นกันนะฮะแต่พื้นที่ตรงนี้ก็ใหญ่นะพี่เอ็กซ์ไม่ใช่แค่นี้ใหญ่เพราะว่านั่นตรงไปตรงนู้นรู้สึกจะเป็นเหมือนบ่อน้ำอะไรสักอย่างไม่แน่ใจเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นก็ได้ไปเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรนะจะมีอะไรแปลกๆเยอะมากเลยนะซึ่งเราไม่รู้นะเนี่ยดูดิเขาอาจจะมาจองที่ไว้หรือเปล่าพี่เอก ใช่ดูทุกคนเขาจองเหมือนบ้านนะเพราะผมก็เห็นตรงนั้นก็มี เหรอ ตรงที่แรกอ่ะ ใช่ไหม ใช่เขาปักแบบเนี้ย แปลกมากเลย ผมว่าเขาจองอ่ะ แล้วดูไม้เห็นไหมจะเป็นทำเหมือนคันธนูด้วยนะแปลกฮะอาจจะเป็นไปได้อาจจะเป็นการจองแต่ใช่นึกไงนะพี่เอกนะไปได้อีกไกลเลยเนี่ยเห็นไหมทุกคนดูดิไปได้อีกไกลเลยซึ่งเราบอกไงว่าแม่งถ้าเราไม่รู้ทางเราไม่ควรไปเลยดูดิมันเลาะนู่นเห็นไหมรูนู้นก็ไปได้อีก ใช่ เห็นไหมท่านผู้ชมครับดูฮะรูนู้นไปได้อีกรูนั้นก็ไปได้อีกซึ่งบริเวณเนี้ยน่าจะเป็นการหาของป่าน่าจะเป็นชาวบ้านไว้หาของป่าแหละเดี๋ยวลองไปดูก่อนก็ได้ ผมดูสารคดีทั่วไปอ่ะ ถ้า ถ้าคนที่เดินป่าก็คือถ้าไม่ทำสัญลักษณ์ไว้อ่ะขนาดในพรานยังหลงเลย ใช่พี่เอกถูกขนาดในพรานยังหลงได้เลย แต่หูถ้าป่าอย่างนี้นะเสียวที่สุดเลยบ้องหลาพี่ว่ามีไหม มี เนาะมีแน่เนี่ยเดิน ทุกคน เนี่ยถ่ายรายการอยู่แม่งมาเลย โหแล้วชูคอมานี่ไปเลยผม เนี่ยครับจะเป็นประมาณแบบนี้ แต่หลุมที่เนี่ยมีแค่หลุมเดียว แต่หลุมนั้นน่ะผมว่ามีเยอะ น่าจะแบบซ้อนกันไปไปดูตรงนู้นมาอีก1 จุดเราก็จะได้ ใหญ่จังเลย ต้นไม้ใหญ่เยอะ ดูดิพี่เอกดูดิต้นไม้ใหญ่เยอะนะเนี่ยไอ้ที่เราเข้ามา2 ต้นคู่กันก็ใหญ่นะนี่ยังดีนะที่ไม่ใช่ต้นตะเคียนโหถ้าเป็นต้นตะเคียนต้นใหญ่นะแม่ง โหหลายร้อยปีเลย โอ้โหเชี่ยผมขนลุกอ่ะผมว่ามีขนลุกอ่ะตรงนั้นก็จะเป็นเดี๋ยวเราดูตรงนู้นก่อนแต่เราไม่ต้องลงไปตรงนั้นจะเป็นรู้สึกเหมือนเป็นบ่อเป็นลานจอดรถเป็นลานจอดรถเพราะตรงนี้จะเป็นลานไอ้นี่ลานแข่งวัวแต่เราไม่รู้นะว่าเขาจะแข่งกันทุกปีเมื่อไหร่หรือยังไงอะไรยังไงถ้ามีโอกาสมาแล้วตรงกับวันที่เขาแข่งวัว
ผมว่าสนุกแน่ นะ นะได้เห็นประเพณีของเขาได้เห็นบรรยากาศของเขาแต่เราไม่มีโอกาสได้มาตรงทันทีเราต้องสอบถามชาวบ้านก่อนว่าเขาชนวัวกันเมื่อไหร่ นะ เนี่ยนะอันนี้จุดที่ผูกวัวรอเลยนะจุดนี้จะเป็นจุดผูกวัวเนี่ยไอ้สองแท่นเนี่ยแต่กลางคืนนะเดชที่ผมเล่าให้ฟังก็คือแม่งได้ยินเสียงคนมาเชียร์วัว กับได้ยินเสียงวัวชนกัน แต่มันไม่มีใครเลยมีแต่พวกเรา แต่ตอนนั้นพวกเราจอดรถอยู่ฝั่งนู้น ครับ แล้วเราก็แม่งกลายเป็นเรื่องเล่า ครับ นะฮะโอเค โอเค ประมาณนี้อ่ะฝากด้วยคลิปนี้นะฮะตั้งแต่ป่าช้ามงจนมาถึงตรงเนี้ยล้านวิวเมื่อไหร่ เราจะพาท่านผู้ชมนะครับกลับมาที่วัดที่เราบอกฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยเดี๋ยวให้พี่เอกมาฝากรายการก่อน โอ นะ เคโอเคทุกคนเป็นไงนี่บรรยากาศรวมๆนะครับของชนเผ่ามงเขานะครับแบบบ้านๆของประเพณีของบ้านเขาแหละโอเคเดี๋ยวผมจะกลับมาอีกครั้งหนึงนะครับถ้าเป็นไปตามที่ตั้งไว้นะครับมากลางคืนเลย กลางคืนเลยนะ มาเลยสุสานมุกเลย หลอน ที่ เลย เวลา นะ เราไปไหนมาส่วนใหญ่ปุ๊บจะไม่มาตามที่นะครับ อาจจะมีตรงไหนที่เป็นตำนานจริงๆโอเคสำหรับใครที่ชอบหรือไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะสักหนึ่งอย่างก็ได้หรือทั้งหมดเลยสำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนรายการนะครับมีปุ่มซุปเปอร์แตงด้านล่างนะครับกดปุ่มซุปเปอร์แตงก็คือสนับสนุนช่องเอ็กโกเลยนะครับโอเคคลิปหน้าไปไหนโปรดติดตามต่อนะครับไปแล้วบ๊ายบาย